ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ ในวันแรม14 ค่ำเดือน 9 ซึ่งเป็นคืนเดือนดับเป็นวันที่ประตูนรกจะเปิดออกปลดปล่อยเหล่าดวงวิญญาณและพูดผีสัมภเวสีทั้งหลายให้ขึ้นมายังโลกมนุษย์เพื่อรับส่วนบุญส่วนกุศลจึงเกิดเป็นประเพณีข้าวประดับดินที่สืบทอดกันมาเพื่อทำบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วซึ่งเชื่อกันว่าดวงวิญญาณที่ขึ้นมาจากนรกจะมีเวลาเอาบุญเพียงแค่2 ชั่วโมงเท่านั้นก่อนที่ประตูนรกจะปิดลงในช่วงตี 3ยายเอี้ยงและนิ่ม2 แม่ลูกได้จัดเตรียมห่อข้าวน้อยใส่ตะกร้ามีทั้งอาหารคาวหวานผลหมากรากไม้และหมากพลูเพื่อเตรียมไปทำบุญที่วัดตามประเพณีบุญข้าวประดับดินในคืนนี้ข้าว่าเอ็งอยู่บ้านนี่แหละยิ่งท้องใส่อยู่ด้วยข้าไม่อยากให้เอ็งไปคนโบราณเขาถือไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่ปีก่อนอีนางเมียไอ้สนก็ท้องโยไปวัดไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยยายเอียงที่ได้ยินอย่างนั้นก็ไม่ได้ห้ามปรามอะไรแต่แกก็อดเป็นกังวลไม่ได้เมื่อจัดเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทั้งสองจึงเดินออกจากบ้านมุ่งหน้าไปที่วัดพร้อมกับชาวบ้านคนอื่นๆแสงจากเปลวเทียนที่สว่างไสวไปทั่วทั้งวัดพร้อมทั้งกระทงเครื่องเส้นและห่อข้าวน้อยที่วางเรียงรายกันอยู่นิ่มและยายเอียงเดินเรียบไปตามกำแพงวัดจนมาถึงโกฐอัฐิบรรพบุรุษของพวกตนนิ่มได้นำห่อข้าวน้อยที่อยู่ในตะกร้าออกมาวางก่อนจะจุดธูปเทียนและพนมมือบอกกล่าวแก่บรรพบุรุษให้มารับเครื่องเส้นไหว้เหมือนอย่างทุกๆปีซึ่งเหล่าพูดผีที่มารับบุญในคืนนี้เมื่อถึงเวลาต้องกลับสู่ภูมินรกก็จะถูกพญามัจจุราชควบคุมดวงวิญญาณพากลับสู่ดินแดนยมโลกเพื่อชดใช้กรรมต่อไปแต่ในคืนนี้ได้มีผีเร่ร่อนตนหนึ่งที่คิดจะหลบหนีมันหันมองซ้ายแลขวาก่อนจะเหลือบไปเห็นนิ่มสาวท้องแก่ที่ยืนอยู่ไม่ไกลมันจึงฉวยโอกาสนี้คิดที่จะสิงเด็กในท้องเพื่อหนีมาเกิดเสียงรถมอเตอร์ไซค์แตกท่อที่ดังกระหึ่มในช่วงบ่ายทำเอาชาวบ้านพากันแสบแก้วหูจนต้องตะโกนด่าไล่หลังใส่ไอ้กล้าที่ซิ่งมอเตอร์ไซค์คันเก่งด้วยความเร็วสร้างความรำคาญให้พวกชาวบ้านไม่เว้นวันมึงจะรีบไปตายที่ไหนไอ้กล้าตาน้อยทั้งตะโกนด่าและสาปแช่งเมื่อถูกไอ้กล้าขี่รถชนจนแกเซล้มไปกับพื้นแต่มันก็ไม่ได้สลดแต่อย่างใดไอ้กล้ายังคงแว้นมอเตอร์ไซค์ไปมาไม่สนใจว่าพวกชาวบ้านจะเดือดร้อนกันแค่ไหนเย็นวันนั้นกล้าได้นัดไอ้แหลมเพื่อนสีมานั่งชนแก้วกันที่บ้านโดยไม่สนใจเสียงด่าทอของตาน้อยและพวกชาวบ้านที่บุกมาฟ้องนิ่มแม่ของตนเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้
ผีตัวไหนเกิดมาเป็นลูกมึงฮะอีนิมทำไมมันถึงนิสัยแบบนี้ ฉันขอโทษตาน้อยกับทุกคนด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะอบรมมันเอง นิ่มขอโทษขอโพยยกใหญ่ กว่าตาน้อยกับพวกชาวบ้านจะยอมพากันกลับ เธอเดินมาต่อว่าลูกชายตัวเอง ที่ชอบสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนอื่น แต่กล้าก็ทำเป็นหูทวนลมเหมือนอย่างเคย ก็ไม่เห็นมีใครตายสักหน่อย แม่จะบ่นอะไรนักหนาหนวกหู ผู้เป็นแม่ได้แต่ถอนหายใจกับพฤติกรรมของลูกชายพรางนึกถึงคำพูดของหลวงพ่อวันที่เคยทักว่ากล้านั้นไม่ใช่ลูกของเธอและจะมีคนตามมาเอาตัวกลับไปตอนอายุครบ18 ปีซึ่งนิ่มก็ไม่รู้ว่ามันจริงเท็จแค่ไหนเมื่อถึงช่วงกลางดึกนิ่มกับยายเอียงที่กำลังเตรียมของไปวัดเนื่องจากว่าคืนนี้เป็นวันบุญข้าวประดับดินซึ่งนิ่มได้เดินมาหาลูกชายที่ยังคงนั่งกินเหล้าอยู่กับไอ้แหลมเพื่อชวนให้ไปทำบุญที่วัดด้วยกันเพราะวันนี้เป็นวันเกิดของกล้าด้วยซึ่งกล้าก็รับปากไปแบบส่งๆเพราะรำคาญจังหวะที่เด็กหนุ่มหันมากระดกเหล้าเข้าปากเขาก็ต้องตกใจเมื่อเห็นชายร่างสูงใหญ่ผิวเข้มนุ่งโจงกระเบนสีแดงในมือถือ3 ง่ามราวกับยมทูตที่เคยเห็นในหนังสือกำลังจ้องตาเขม็งมาจากมุมมือทำให้กล้ารีบขยี้ตาแล้วเพ่งมองอีกครั้งแต่ก็พบว่าร่างนั้นได้หายไปแล้วเมื่อถึงเวลากล้าก็ได้ตามแม่กับยายมาที่วัดด้วยสีหน้าที่บึ้งตึงแถมยังเดินเตะเครื่องเส้นไหว้ที่วางอยู่ตามทางเพื่อระบายอารมณ์จนมาถึงโกรธอัฐิบรรพบุรุษของครอบครัวซึ่งกล้าก็ยกมือขึ้นไหว้แบบทรงๆก่อนจะเบือนหน้าหนีอย่างเบื่อหน่ายทันใดนั้นเขาก็เห็นชายนุ่งโจงกระเบนสีแดงอีกครั้งซึ่งคราวนี้กล้าถึงกับคนลุกสู้เมื่อเห็นชาวบ้านเดินผ่านทะลุร่างของยมทูตไปหน้าตาเฉยราวกับไม่มีใครเห็นและมีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่เห็นทำให้กล้าเริ่มกลัวขึ้นมาก่อนจะรีบเดินหนีไปไอ้กล้าตกใจอะไรของมึงวะทำเป็นขวัญอ่อนไปได้แล้วมึงมีอะไรวะคืนนี้มีแข่งเงินดีด้วยนะเว้ยมึงจะไปไหมไปสิวะกูจะพลาดได้ไงพูดจบกล้าก็รีบเดินตามไอ้แหลมออกจากวัดไปเพราะเขาไม่อยากอยู่แถวนี้นานๆเหมือนกันคืนนั้นบนถนนใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านซึ่งถูกบรรดาสิงห์นักบิดยึดเป็นสนามแข่งรถมอเตอร์ไซค์ท่ามกลางเสียงท่อรถที่บิดใส่กันก่อนจะตามมาด้วยเสียงเฮลั่นเมื่อคันที่เข้าเส้นชัยคันแรกนั่นคือกล้าเมื่อถึงรอบสุดท้ายที่เป็นรอบตัดสินกล้าได้ออกตัวบิดรถจนสุดใหม่เพื่อหวังจะชนะเอาเงินเดิมพันให้ได้เด็กหนุ่มหันไปเยาะเย้ยคู่ต่อสู้ที่ทำท่าจะแพ้แต่พอหันกลับมามองที่ถนนกล้าก็เห็นยมทูตร่างใหญ่ยืนจ้องตาเขม็งหมดเวลาของมึงแล้วกล้าที่ตกใจจนคุมสติไม่อยู่เขาหักหลบกระทันหันจนเสียหลักล้มถลายไปกับพื้นท่ามกลางความตื่นตกใจของผู้คนที่อยู่ตรงนั้นเสียงเรียกชื่อดังมาจากที่ไกลๆทำให้เขาได้สติขึ้นมาก กล้าค่อยๆยันตัวลุกขึ้น
และพบว่าตามเนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยแผลเขามองไปยังเบื้องหน้าก็เห็นกลุ่มเพื่อนของตนกำลังยืนมุงดูอะไรบางอย่างกล้าเห็นไอ้แหลมร้องตะโกนพร้อมกับเขย่าร่างของใครบางคนเขาค่อยๆเหลือบไปมองก็เห็นว่าร่างที่นอนคอพับอยู่นั้นคือตัวเขาเองไอ้แหลมกูอยู่นี่กล้ากำลังจะวิ่งไปหาไอ้แหลมแต่แล้วก็มีเชือกสีขาวเข้ามาพันรอบตัวเขาเอาไว้ซึ่งเมื่อหันไปมองก็เห็นยมทูตร่างใหญ่กำลังยืนกำปลายเชือกเอาไว้แน่นกล้ามองเลยไปด้านหลังด้วยความตะลึงงันเมื่อเห็นประตูสีแดงขนาดใหญ่ที่มีเสียงร้องโหยหวนดังออกมาราวกับเป็นนรกโลกันไม่มีผิดเขาเห็นกลุ่มคนจำนวนมากเดินเรียงแถวเข้าไปในประตูบานนั้นมึงต้องไปกับกูสิ้นคำยมทูตก็ดึงวิญญาณของกล้าให้กลับสู่นรกที่เคยหนีมาเช้าวันต่อมาท่ามกลางงานศพของกล้านิ่มได้แต่โศกเศร้าเสียใจกับการตายของลูกชายโดยมียายเอี้ยงคอยดูแลอยู่ไม่ห่างแม้หลวงพ่อวันจะบอกว่ากล้าไม่ใช่ลูกของเธอแต่นิ่มที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กก็อดเสียใจไม่ได้ซึ่งหลวงพ่อวันก็ได้แต่บอกให้นิ่มปล่อยวางกับสิ่งที่เกิดขึ้นและหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้มากๆไม่ใช่เพื่อกล้าแต่เพื่อตัวเองที่จะได้หลุดพ้นจากดวงวิญญาณสัมภเวสีที่แฝงตัวหนีมาเกิดเมื่อ17 ปีที่แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องคืนปล่อยผีหนีนรกมาเกิดหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ